แลความรู้สึกกันบ้างพรุ่งนี้อาจไม่มีเราอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้ความสัมพันธ์ไม่ได้พังเพราะเรื่องใหญ่เสมอไปบางครั้งมันพังจากเรื่องเล็กๆที่สะสมอย่าคิดว่าเราจะมีเวลาแก้ไขได้เสมอครับเพราะบางครั้งมันอาจสายไปแล้วดูแลกันตอนที่ยังมีโอกาสนะ From Camp Story